สวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่ มาดูพายุฝุ่นครับนี่ทีมงานธนบุรีครับนี่รถขุดครับ PC 110 LC ครับนี่รุ่น8ครับมาดูครับวันนี้ลอกนาครับโชเฟอร์มาใหม่ครับนี่เด็กบ้านไซครับดูครับมาดูกันครับว่าเป็นแบบไหนครับนี่เรียกได้ครับนี่พายุฝุ่นเลยครับนี่อันตรายมากครับนี่รถคันไหนไม่เป่ากรองนี่เรียบร้อยเลยครับนี่เยอะครับดูจอร็อกกี้ไปแล้วครับงานปากบ่อครับอากาศยามเย็นครับวันนี้อากาศนี่โอ้ไปแล้วครับนี่โอ้เบลครับนี่มีแต่ขาแรงเลยครับนี่วันนี้อากาศดีครับไม่มีแดดเลยครับช่วงเช้าก็มีฝนมานิดหนึ่งครับลงเม็ดครับนี่มาดูเจ้า175ครับนี่พลทหารครับพลทหารนี่มาช่วยพ่อครับวันนี้พลทหารทัดครับดูใกล้ๆเลยครับฝุ่นเยอะมากเลยครับฝุ่นเต็มครับนี่ถือว่าอันตรายนิดหนึ่งครับกรองนี่ต้องเปลี่ยนทุกวันครับบ่อน้ำนี่ต้องเป่าครับเยอะครับเรียกได้เลยว่าพายุฝุ่นครับแรงๆนี่ครับมาตักเลยครับเป็นตลบเลยครับมาแล้วครับนี่ออกตัวแล้วครับพลทหารครับนี่ที่500ครับเจ้าฮีโน่ครับนี่175ครับนี่ออกตัวแล้วครับนี่โอ้ฝุ่นนี่แรงมากเลยครับมาแล้วครับต่อไปก็เจ้าเน่งครับนี่หนุ่มโสดครับ
แล้วครับนี่ครับนี่ตัวเยอะครับนี่เต็มเลยครับก็ฝากกดติดตามนะครับทีมงานแสบธนบุรีครับนี่ดูใกล้ๆเลยครับนี่พายุฝุ่นเลยครับนี่สวัสดีครับ